prophet who knows the business of Jesus. คนที่เป็นเพื่อนก็คือผู้คนแห่งการเผยพระวจนะที่รู้ว่างานของพระเยซูคืออะไร In fact, if you are a true friend of Jesus, you become the most influential, powerful person imaginable. แท้จริงแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นเพื่อนของพระเยซูคริสต์แล้วก็เราจะเป็นคนที่ทรงอิทธิพลอย่างมากและมีผลกระทบต่อคนรอบข้าง Because a friend knows the heart of the friend. เพราะว่าเพื่อนจะรู้ใจเพื่อนเสมอ And if we know Jesus, we know Him and His heart, then we know what to do in life. ถ้าเรารู้จากพระเยซูคริสต์เรารู้สิ่งที่อยู่ในหัวใจของพระองค์เราจะรู้ว่าเราควรจะทำอะไรในชีวิต But let me ask, what is friendship to begin with? ผมอยากจะถามพี่น้องนะครับว่า Let's think about it. เป็นเพื่อนเนี่ยมันจะเริ่มต้นกันยังไง You know, some people have a hard time making friends. บางคนก็เรียกว่าอะไรสร้างเพื่อนยากเป็นคนที่คบคนยาก Okay. Those are one of the skills that as a parent you may teach your kids how to make friends. เรียกว่าเป็นความลับเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะสอนลูกว่าจะสร้างเพื่อนทำยังไง Okay. And even as adults, some people have a hard time making friends. แล้วบางทีเป็นผู้ใหญ่ก็มีผู้ใหญ่บางคนที่จะสร้างเข้ากับคนได้ยาก So some people it's natural, for other people it's not natural. It's very difficult. สำหรับบางคนแล้วก็รู้สึกมันธรรมชาติมากเข้ากับคนง่ายมีเพื่อนง่ายแต่บางคนก็มันยากจริงๆ Okay. And one of the reasons why it's difficult เหตุผลหนึ่งที่เข้ากับคนยากสร้างเพื่อนยาก is because some people have a hard time sharing their life. เพราะว่าคนคนนั้นบางทีเนี่ยมีความยากในการที่จะแบ่งปันสิ่งลึกๆที่อยู่ในใจ The secret to friendship is sharing. ความลับเคล็ดลับของการเป็นเพื่อนคือการแบ่งปัน A friend shares his or her life with somebody else. เป็นเพื่อนกันเนี่ยเราจะแบ่งปันชีวิตกับเพื่อนของเราความลับของเรา So what do you share? คุณแบ่งปันอะไร Well, if you see little kids play, sometimes they'll share their toys. เห็นไหมเด็กเล็กๆเวลาเล่นกันก็แบ่งของเล่นกัน Sometimes they'll share their food. บางทีก็แบ่งของกินกัน Sometimes they'll share their games. บางทีเล่นเกมด้วยกันแบ่งปันกัน Sometimes they'll share their ideas. บางทีแบ่งปันความคิดกัน They'll share their thoughts. แบ่งปันความคิด They'll share what they're excited about. เล่าเรื่องที่เขาตื่นเต้นให้ฟังกัน So children learn that friends share with one another. เด็กๆก็เรียนรู้ที่จะแบ่งปันกับเพื่อน And you don't have to be rich or famous to make a friend. ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ารวยและดังมากถึงจะสร้างเพื่อนได้ In fact, I would say maybe if you're poor, you have an advantage in making ที่ friends. จริงแล้วเนี่ยเป็นความถ้าเราจนเนี่ยเราจะสร้างเพื่อนได้ง่ายกว่าซะด้วยซ้ำไป Okay? Because when you're poor, you don't have a lot of other things to distract you. You just have one another. เวลาจนแล้วมันไม่ค่อยจะมีอะไรใช่ไหมมาดึงความสนใจของเรามีกันและกันเท่านั้นแหละ So I grew up actually in Korea. ผมเติบโตขึ้นที่ประเทศเกาหลี Many of my years was in the countryside. ชีวิตส่วนใหญ่ตอนเด็กๆเนี่ยอยู่บ้านนอก And I'll share with you very briefly how boys make friends. ผมจะเล่าให้ฟังว่าเด็กผู้ชายนี่เขาสร้างเพื่อนอย่างไร Boys by nature, they're not talkative. เรียกว่าธรรมชาติของเด็กผู้ชายเนี่ยไม่ช่างพูดนะ Yeah, but they talk with their fist. พูดด้วยหมัด Okay. กำปั้น So I got into many fights. ผมเนี่ยเป็นนักสู้นะแบ่งปันกำปั้นกับเพื่อนเลย So the way I made friends, เวลาผมสร้างเพื่อนเนี่ย and somebody would pick on me because in Korea and in the U.S. I was always small. Small. ผมเนี่ยเรียกว่าถูกล้ออยู่เรื่อยไม่ว่าในเกาหลีในอเมริกาเนี่ยผมตัวเล็ก So somebody would
bully me, bother me, เรียกว่าเพื่อนจะล้อเลียนเรื่อยๆว่าตัวเล็ก then I would have to say, meet my friend, and I will punch him. แล้วผมเลยบอกว่าตัวเล็กเหรอนี่ไง And then we became friends. แล้วหลังจากทุบไปแล้วเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันได้ I'm not exaggerating. That's how I made friends. ไม่ได้โม้นะนี่คือวิธีสร้างเพื่อนที่ยั่งยืน Because with boys, when you fight, there is respect. Boys are like animals, okay? They fight and they go, "Ooh, you're สำหรับ tough." เด็กผู้ชายแล้วการที่แลกหมัดกันเนี่ยมันเป็นการให้ความเคารพกันมากเราก็จะรักกันหลังจากนั้น So respect is the beginning of trust. การเคารพเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของความไว้วางใจ Okay? So it was very natural for kids to make friends. สำหรับเด็กเนี่ยสร้างเพื่อนง่ายมาก And of course, boys hopefully mature and they don't just fight, but they talk too. เราก็หวังว่าเด็กผู้ชายจะโตขึ้นไม่แลกหมัดอย่างเดียวก็จะพูดจาคุยกันด้วย Okay. Now, in a strange way, but in a very similar way, we can become friends of God. แล้วก็ในลักษณะที่เราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเป็นความคล้ายคลึงกันที่ว่าเราจะเป็นเพื่อนกับพระเจ้าได้ยังไง Okay. Even when we're mad at God, we could become friends of God. We could try to hit God and be angry, but you could become a friend of God. แม้แต่กระทั่งเวลาเราโกรธเราไม่พอใจเราอาจจะโกรธพระเจ้านะแต่ว่าเราก็ยังเป็นเพื่อนกับพระองค์ได้ See, a friend has to be close enough to the other person to fight, to struggle, to wrestle. เรียกว่าเพื่อนนี่มันต้องมีความใกล้ชิดกันขนาดว่ามีความขัดแย้งมีการออกแรงกันบ้างนิดหน่อย For many Asians, we have a hard time being friends with God. สำหรับคนเอเชียเนี่ยเรามีความยากอันหนึ่งที่เราจะเป็นเพื่อนกับพระเจ้า Even in the church, we try to impress God. แม้กระทั่งในคริสตจักรเนี่ยเราพยายามทำตัวให้พระเจ้าเนี่ยประทับใจ We try to be polite. พยายามสุภาพ We try to be religious. พยายามเป็นคนที่ดูดีมีศาสนา And so we are polite Christians. เราก็เลยกลายเป็นคริสเตียนที่สุภาพ Good Christians. Good Christians. เป็นคริสเตียนที่ดี But many of us are not really friends. แต่ว่าเราหลายคนเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับพระเจ้า Because we don't really share what's going on inside. เพราะว่าเราไม่ได้แบ่งปันกับพระเจ้าว่าอะไรมันเกิดขึ้นในหัวใจของเรา See, in the deepest of friends, you share what's really inside. คนเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันจะพูดความในใจว่าอะไรที่มันลึกๆอยู่ในใจ You share your hopes, เราแบ่งปันความหวัง dreams, ความฝัน but you also share your fears, แล้วก็แบ่งปันความกลัวด้วย worries, ความกังวลใจ sorrows, เสียใจ thoughts, แล้วก็ความคิด things you're excited about. สิ่งที่เราตื่นเต้น You don't just share the nice parts, you share everything. เราไม่ใช่แค่แบ่งปันอะไรที่ดีๆสวยๆแค่นั้นเราแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่าง And because we don't see God as someone we could share that, we don't really develop deep friendship with Jesus. เพราะว่าเราไม่ได้เห็นพระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่เราสามารถที่จะแบ่งปันสารพัดทุกสิ่งในใจทำให้เราไม่ได้พัฒนาสัมพันธภาพกับพระเจ้าจริงๆ And because we don't have deep friendship with Jesus, we don't know what's really on his heart. เพราะว่าเราไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระองค์ทำให้เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในหัวใจของพระองค์ Okay, so let me ask you, I don't want to embarrass you, but if you could raise your hand and say, raise your hand if you have at least one friend in your life, one human friend in your life. human โอเค Okay. โอเคถ้าใคร If you have at least one, ถ้า raise คุ your ณใน hand. ที่นี้ให้ยกมือนะคุณมีเพื่อนอย่างน้อย1คนเพื่อนที่เป็นมนุษย์นะอย่างน้อย1คนให้ยกมือขึ้น Okay. There's one hand that didn't go up. We'll pray for the lady in the back. บางคนไม่ได้ยกมือ Okay. She'll really not have any friend. Okay. ถ้าเผื่อใครไม่เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องเราที่ไม่มีเพื่อน One more time. อีกครั้ง How many of you have at least one friend in your life? Raise your อีกครั้ hand. งหนึ่งใครที่มีเพื่อนอย่างน้อย1คนในชีวิตของคุณ Okay. ให้ยกมือโอเคดีนะคะ You already know
how to make friends with God. พวกคุณรู้แล้วว่าจะเป็นเพื่อนกับพระเจ้าเป็นได้ยังไง If you have a human friend, you have all the skills, all the necessary skills to begin a friendship with God. ถ้าคุณเนี่ยรู้จักที่จะมีเพื่อนเป็นมนุษย์คุณมีทักษะแล้วที่จะพัฒนาสัมพันธภาพกับพระเจ้า Okay. And so that's a good beginning. นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ So, step number 1, you share what you have with Jesus. ขั้นที่1ให้เราแบ่งปันสิ่งที่เรามีกับพระเยซู We know God already has information, so we may think, why share something that He already knows? แล้วเราจะมีคำถามจะบอกพระองค์ทำไมพระองค์ก็รู้หมดแล้วทำไมต้องแบ่งปันสิ่งที่พระองค์รู้ด้วย But you share not for information, but you share for intimacy. เราไม่ได้แบ่งปันข้อมูลให้พระองค์รู้แต่เราแบ่งปันเพื่อเราจะเข้าใกล้ชิดพระองค์ If you observe like old people, old couples, they have the same conversation again and again. ถ้าคุณจะมองดูพวกคู่ที่สูงวัยทั้งหลายแหละคุณจะพบว่าพวกนี้คุยกันไปคุยกันมาซ้ำๆนั่นแหละ Okay. I mean, I'm kind of old, so you will hear me say the same thing over and over again with my wife. ผมเนี่ยแก่แล้วผมมักจะพูดสิ่งที่พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกกับภรรยาของผมเสมอ Like if I eat the same food that I love, I'm going to say, wow, this is like the best. This is so good. บางทีก็กินอาหารที่จริงแล้วก็กินไอเนี่ยมาหลายครั้งแล้วผมบอกอุ้ยอร่อยจังเลยนี่ดีมากเลยก็พูดซ้ำๆอย่างนี้แหละ Thankfully, she doesn't say, I already know that. You don't have to say that. I already have that information. ภรรยาผมก็ไม่ได้บอกว่าอุ้ยรู้แล้วไม่ต้องบอกฉันอีกบอกมาหลายครั้ง So it's not information. I'm sharing something that she already knows, but because I'm excited, I'm sharing that with her. ผมแบ่งปันสิ่งนี้กับภรรยาของผมแม้ว่ามันจะเป็นข้อมูลเก่าแต่นี่ไม่ใช่แค่การแบ่งปันข้อมูลความรู้แต่เป็นการแบ่งปันสิ่งที่ผมตื่นเต้นสิ่งที่ผมชอบความรู้สึกนี้ให้กับภรรยา See, with friends, most of what we share are things the person already knows. You're sharing for connection, not information, for connection. หลายๆครั้งเราแบ่งปันสิ่งนี้กับเพื่อนไม่ใช่เพื่อให้เขารู้แต่เพื่อจะเชื่อมต่อใจต่อใจ So step number 1, share your thoughts, small and big, big and small with Jesus. ขั้นที่1แบ่งปันความคิดของคุณทั้งเล็กและใหญ่กับพระเยซู Question, what kind of stuff do you share with Jesus? คำถามก็คือว่าอะไรคือสิ่งที่คุณแบ่งปันกับพระเยซูล่ะ What do you think? Like, what would you share with Jesus? คุณแบ่งปันอะไรกับพระเยซู Perhaps you share about what you discover in the Bible. Jesus, I love 1 Corinthians 13. That was just beautiful. อย่างตัวอย่างเช่นอ่านพระคัมภีร์แล้วก็โอ้โหรู้สึกว่าดีมากแล้วคุณก็เลยคุยกับพระเยซูเช่นคุณกำลังอ่าน1 โครินธ์บอกว่าพระเยซูพระคัมภีร์ตอนนี้ดีมากแล้วคุณก็แบ่งปันสิ่งที่คุณได้กลับไปที่พระเยซู Okay. So you can share about what you discover in the Bible. คุณอาจจะแบ่งปันว่าคุณได้พบอะไรความจริงอะไรหรือข้ออะไรที่คุณอ่านจากพระคัมภีร์กลับไปที่พระเยซู You can share about miracles. คุณอาจจะแบ่งปันคุยกับพระเยซูในเรื่องของการอัศจรรย์ But what we share about Jesus is only limited to spiritual things, then your friendship is really not that deep. ถ้าเผื่อเราแบ่งปันอยู่ในเนื้อหาของเรื่องที่เป็นจิตวิญญาณเท่านั้นแสดงว่าสัมพันธภาพระหว่างคุณกับพระเยซูเนี่ยยังไม่ได้เป็นเพื่อน Okay. By our practice, we're saying, Jesus, you are relevant to my life just in the spiritual dimension, but every place else you're just not that interested and you're not that relevant. บางทีเราก็จะแบ่งปันกับพระเยซูในเรื่องราวฝ่ายจิตวิญญาณของเราเท่านั้นแล้วก็อย่างอื่นที่ไปเกี่ยวกับชีวิตของเราเรื่องอื่นต่างๆเนี่ยพระเยซูไม่ได้เกี่ยวข้องเลย If you don't pray about your work, you're saying, Jesus, my work is not relevant to you. ถ้าเราไม่ได้อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องงานของเรากับพระเยซูคริสต์แสดงว่าพระเยซูคริสต์ไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องงานของเราเลย
Okay. If you don't ask Jesus about politics, you're saying, Jesus, you're just in the church but not in politics, so I'm not going to worry you because you're not that relevant. ถ้าเราไม่เคยคุยกับพระเยซูเรื่องการเมืองเลยแสดงว่าเราตีกรอบว่าพระเยซูเนี่ยอยู่ในคริสตจักรเท่านั้นถ้าเป็นเรื่องการเมืองแล้วพระองค์ไม่ได้เกี่ยวข้องพระองค์ไม่ได้มีส่วนอะไรเลย What do you share? You share everything and anything that's of interest to you. สิ่งที่คุณจะคุยกับพระเยซูแบ่งปันกับพระองค์นั้นเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณถ้าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือชีวิตของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตของเราพระองค์ทรงสนใจ So if you have interest in movies, ถ้าคุณสนใจหนังแล้วก็ food, อาหาร when we're outside of church in a non-churchy context, Jesus disappears. He's not there. เหตุผลอันนึงที่เราไม่ได้คุยกับพระเยซูในหลายเรื่องเนี่ยเพราะเราคิดว่าพระเยซูอยู่แต่ในคริสตจักรเมื่อออกไปข้างนอกพระองค์หายแวบไปแล้วพระองค์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราแล้ว When we read about Jesus and his disciples, it seems like Jesus did not spend a whole lot of time in the synagogue, but he spent time everywhere else. เมื่อเราอ่านในพระคัมภีร์เราจะพบความจริงว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาในธรรมศาลาเท่านั้นแต่พระองค์อยู่ข้างนอกเยอะแยะไปหมด He spent time out in the lake. พระองค์ทรงใช้เวลาอยู่ที่ทะเลสาบ He spent time eating with strangers and sinners outside. พระองค์ใช้เวลาทานอาหารคนแปลกหน้าคนบาปข้างนอก You see him walking from one place to another place with his friends. คุณจะพบว่าพระเยซูเดินจากที่หนึ่งไปให้เราเรียนรู้ที่จะแบ่งปันความคิดของเรากับพระเยซูคริสต์ Step number 2, invite Jesus into your life. ขั้นที่สองให้เชิญชวนพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรา I've already said it, but intentionally ask Jesus, what do you think? แล้วจริงๆคือให้เราถามพระเยซูว่าพระองค์คิดยังไง Jesus, what do you think about the Boston Red Sox? The Boston? Yeah, no, it's an unimportant, it's not an important team at all. ฉันจะบอกว่าถามพระเยซูว่าพระองค์เจ้านายเราเป็นไง Boston Red Sox. What is that? That's my thoughts too. โอเคไอ้เรื่องนั้นอาจจะเรื่องที่เขาคุยอาจจะ It's a baseball team in America. Very bad team. Somehow they got lucky this year. ขอโทษแปลผิดเขาบอกมันเป็นชื่อทีมฟุตบอลทีมหนึ่งแล้วเขาถามพระเยซูว่าพระเยซูพระองค์คิดยังไงกับทีมฟุตบอลทีมนี้นะทีมนี้เป็นทีมที่แย่มากแล้วเขาก็ถามพระเยซู So you could ask really not that important things to Jesus, like what do you think about this Boston Red Sox? And Jesus will say, what is that? No. จริงๆแล้วเราสามารถถามสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเรากับพระองค์ว่าพระองค์คิดยังไง Give it a try. ลองดู Okay. What is of interest to you? Ask Jesus, what do you think about this, Jesus? อะไรที่เราสนใจอะไรที่เราใส่ใจลองถามพระเยซูอยู่พระองค์คิดยังไงเรื่องนี้ One time there was a visitation of the Holy Spirit in a nearby church. มีครั้งหนึ่งเนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยมาเยี่ยมเยียนคริสตจักรข้างๆ And a friend of mine was in a car with a young lady that was visiting heaven on and off. เรียกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยก็อยู่กับในรถกับผู้หญิงที่มีการเยี่ยมเยียนจากพระเจ้าเนี่ยเรียกว่าหลายครั้ง Now the conversation that she shared sounds totally non-spiritual. สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ที่ได้รับการเยี่ยมเยียนจากพระเจ้าที่แบ่งปันให้ฟังเนี่ยฟังดูไม่จิตวิญญาณเลย So I'm just reporting that conversation. I'm not saying that this is scriptural, but I am reporting the conversation. ผมจะเล่าให้คุณฟังว่าเขาพูดว่าอะไรผมไม่ได้บอกว่าเขาอันนี้ตามหลักการพระคัมภีร์หรือไม่แต่อยากจะบอกว่าเขาพูดว่าอะไร So this young lady asked Jesus, what do you like to eat? ผู้หญิงคนนี้ก็ถามพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์อยากกินอะไร She was a young teenager. Sounds like a normal question. Jesus, what do you enjoy eating? เรียกว่าคนนี้เนี่ยเป็นหญิงสาวนะแล้วก็ถามพระเยซูง่ายๆพระเยซูพระองค์อยากจะกินอะไร Okay, let's take a guess. ลองเดาซิว่าพระเยซูตอบว่าไง Okay. What is one of the things he enjoyed drinking? Let's start with drink, because there was a drink
and a dish. โอ So, เคลองเดาซิว่าพระเยซูชอบกินอะไรและชอบดื่มอะไร any guesses? What did he enjoy โอเค drinking? เดาซิ Thai iced tea, ทายซิ coffee. กาแฟพิซซ่า No. Drink. What did เค he รื่อง enjoy ดื่มเครื่อง drinking? ดื่มที่พระเยซูดื่มคืออะไร Wine. He said he Wine. enjoyed พระเย wine. ซูบอกพระองค์ชอบดื่มไวน์เหล้าองุ่น White or red? ผู้หญิงถามบอกว่าแดงหรือขาวไวน์แดงไวน์ขาว Okay. Red wine. He liked wine. พระองค์ชอบไวน์ใช่ไหม So don't be shocked when you're in heaven, Jesus drinking red wine, because that's what he enjoys. ในสวรรค์พระเยซูดื่มไวน์แดงนะเป็นสิ่งที่พระองค์ชอบ How about in terms of food? What do you think Jesus enjoyed eating? คุณว่าพระองค์ชอบกินอะไร Pad Thai? No, what was that? What was that? What do you think? Just guess. เดา fish or bread ต้มยำกุ้ง Okay. Again, I'm just reporting. He didn't say fish. He เดี๋ยว didn't เล่า say ให้ฟัง bread. พระเยซูไม่ได้บอกว่าปลาไม่ได้บอกขนมปัง Okay. กับผู้หญิ It's ง not คน in นั้น the นะ Bible. He said แล้วมันไม่อยู่ใน he พระคัมภีร์ enjoyed eating steak. What? Steak. พระเยซูกิน Beef. สเต็ก I don't know. But you understand, like the question, it's like normal life question of สัง Jesus. เกตนะคำถามที่ผู้หญิงนี้คุยกับพระเยซูแต่เป็นคำถามชีวิตประจำวัน And for this young lady, Jesus became real. Like he enjoyed the things that she could understand. Red wine and steak. Jesus likes steak and red wine. ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้าใจในสิ่งที่พระเยซูบอกว่าพระเยซูเนี่ยชอบสเต็กกับไวน์แดง So if you're a friend of Jesus, then anything that seems interesting to you becomes interesting to Jesus. ถ้าเราเป็นเพื่อนกันอะอะไรที่สำคัญสำหรับเราเพื่อนเราก็สนใจในสิ่งที่เราเห็นสำคัญเหมือนกันใช่ไหม And so if you are able to talk about these little things, then you could talk about big things as well. ถ้าเราสามารถคุยกับพระเยซูในเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเราสามารถจะคุยกับพระเยซูในเรื่องใหญ่ๆได้ด้วย You could go from food to friends. Lord Jesus, what do you think about my friend? My friend My friend. โอเคแล้วก็เราจากเรื่องอาหารเนี่ยเราสามารถจะไปคุยเรื่องเพื่อนได้ว่าพระเยซูพระองค์คิดยังไงกับเพื่อนของข้าพระองค์ Jesus, what do you think about city of Bangkok? What do you think about the city? พระเยซูพระองค์คิดยังไงเกี่ยวกับเมืองกรุงเทพ Jesus, what do you think about the nation of Thailand? What's on your heart for Thailand, Jesus? พระเยซูพระองค์คิดยังไงเกี่ยวกับประเทศไทยอะไรอยู่ในหัวใจของพระองค์เกี่ยวกับประเทศไทย If you could talk to Jesus about small things and medium-sized things, then you could talk about big things. ถ้าเราสามารถคุยกับพระเยซูในเรื่องเล็กๆจุกจิกเนี่ยเราก็สามารถคุยเรื่องใหญ่ขึ้นและเรื่องใหญ่ขึ้นได้ And when do you talk about these things? แล้วเราคุยกับพระเยซูอย่างนี้ตอนไหน Once a year? ปีละครั้ง Only on Sundays? พูดคุยกันเฉพาะวันอาทิตย์ Only on Christmas and Easter? ปีละ2 วันคริสต์มาสกับอีสเตอร์ How many of you text every day? Anyone? Let's get some confession. Okay. How many of you send a text to your friend at least 3 times a week? บางคนเนี่ยเราใช้โซเชียลมีเดียแล้วเราก็แชทกับเพื่อนใช่ไหมผ่านส่งข้อความให้เพื่อน Some of you text every day. หลายคนเลยส่งเมสเสจเนี่ยส่งเมสเสจให้เพื่อนทุกวันบางทีวันละ3 ครั้งอย่างน้อย How many times do you think Jesus talked to his disciples? คุณว่าพระเยซูคุยกับสาวกเนี่ยวันละ Once a month? เดือนละครั้ง Like Jesus was like totally silent, like Peter, James, and hey Jesus, and he's like, เรียกว่าไม่ค่อยคุยกับสาวกเลยแล้วสาวกก็จะบอกเงียบบอกให้สาวกเงียบอยู่เสมอหรือเปล่า that would be strange behavior. Jesus talked to his friends every day. ถ้าพระเยซูไม่คุยเนี่ยแสดงว่าแปลกแล้วล่ะนะจริงๆแล้วในพระคัมภีร์พระเยซูคุยกับสาวกของพระองค์ทุกวัน Jesus talked to his Father every day. พระองค์ทรงคุยกับพระบิดาของพระองค์ทุกวัน And if you desire to, you could have conversation with Jesus every day.
ถ้าคุณปรารถนาคุณสามารถคุยกับพระองค์ทุกวัน You could have conversation in the morning คุยตอนเช้าก็ได้ as you wake up. ตื่นมาคุยก็ได้ You could have conversation middle of the day. คุยระหว่างวันก็ได้ You could have a conversation in the evening before you go to bed. คุยกันตอนเย็นหรือก่อนนอนก็ได้ And some of you can have conversation through the night in a dream. แล้วบางทีพระเจ้าคุยกับเราทางความฝันก็ได้ตอนเราหลับ See, when you're in a relationship of love, you want to communicate every day. แล้วคุณอยู่ในสัมพันธภาพแห่งรักเนี่ยคุณอยากจะสื่อสารอยากจะคุยทุกวัน You want to feel connected. คุณอยากจะเชื่อมต่อตลอด Okay, now Pastor Wellington Catholic, they have 3 lovely kids, beautiful kids. อาจารย์เบลลิงตันนี่มีลูก3คนน่ารักมาก Okay. Pete has 2 lovely kids and a new dog. พีทนี่มีลูก2คนแล้วก็มีหมาอีก1ตัว And Christy has 2 lovely daughters. อาจารย์คริสตินนี่ก็มีลูกสาวน่ารัก2 So I'm going to put them on the spot. I'm going to ask them, had they communicated with their kids since being in Thailand? Yes or no? แล้วมีคนแบบว่ามาถามเลยบอกเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยได้คุยกับลูกหรือเปล่า Okay. Call or text, email at least once while you've been here. ถึงแม้ว่าแม่จะจากมาต่างประเทศเนี่ยก็ติดต่อกับลูกส่งเมสเสจให้ลูกตลอด Now I have to confess, I haven't done anything with my girls. 0. ผมตอนที่ขอสารภาพแล้วตั้งแต่ออกมาจากบ้านนี่ไม่ได้สื่อสารกับลูกเลย Because they don't like it, so I stay away from it. เพราะว่าลูกไม่ชอบลูกโตแล้ว They're so rude. They're like, Dad. They roll their eyes like they don't want to talk to me. เรียกว่าลูกโตแล้วนะก็ไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยแล้วตอนนี้ Okay. And so parents, even if they're gone for a day, they want to connect with their kids. แม่เนี่ยพ่อแม่เวลาจากบ้านไปห่างลูกไปเดินทางนี่ก็อยากจะเชื่อมต่ออยากจะคอนเนคกับลูก Okay. How much more does God want to connect with you? ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของเราพระเจ้าของเราอยากจะเชื่อมต่อกับเรา See, the prophetic thing isn't for super spiritual people. เรื่องของการเผยพระวจนะการรับการเปิดเผยสำแดงมันไม่ใช่สำหรับคนที่จิตวิญญาณ Okay. It's not for people who went to seminary. ไม่ใช่สำหรับคนที่ชอบไปสัมมนา It's not just for people who are pastors. ไม่ใช่สำหรับศิษยาภิบาลเท่านั้น If God can talk to a young man named Samuel, God could talk to you, me and you. ถ้าพระเจ้าสามารถคุยกับเด็กชายซามูเอลได้พระเจ้าสามารถคุยกับคุณและผมได้ The prophetic calling, the prophetic prayer grows out of a prophetic lifestyle called friendship with Jesus. การอธิษฐานเผยพระวจนะชีวิตแห่งการเปิดเผยสำแดงนั้นมันหลั่งไหลออกมาจากสัมพันธภาพที่เติบโตขึ้นในการเป็นเพื่อนกับพระเยซูคริสต์ A friendship with Jesus is you and me inviting Jesus into all areas of our life. การเป็นเพื่อนกับพระเยซูคริสต์นั้นหมายความว่าเราเชิญให้พระเยซูเข้ามาในทุกพื้นที่ของชีวิต And it's a life of sharing with Jesus the good, the bad, and the ugly. Everything you share with Jesus. เราแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างกับพระเยซูคริสต์ทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งน่าเกลียดและน่ารัก Sometimes the most beautiful thing to share are not the thing that you would think about. บางครั้งเนี่ยสิ่งที่งดงามมากๆเลยในการที่เราจะแบ่งปันกับพระองค์มักจะเป็นสิ่งที่เรามักจะคิดไม่ถึง Things like your fears. เช่นความกลัวของเรา I'm really afraid about the future. I am so worried. I am so fearful. That is a precious gift to Jesus. บางครั้งการที่เราคุยกับพระเยซูว่าพระเยซูหนูกลัวเหลือเกินหนูรู้สึกกังวลใจเหลือเกินอันนี้เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆสำหรับพระเยซูคริสต์ Even your doubts and unbelief, those are great things to give to Jesus. When Thomas wanted to touch, it was because he so wanted Jesus to be real. He said, I'm going to believe. I'm not going to believe until I put my finger on, until I see him. We understand Thomas in a very wrong way. Thomas really wanted to believe, but he had to see it for himself. เรื่องโดยเฉพาะเวลาที่เรากลัว
เราไม่เชื่อเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากที่เราจะเข้าไปหาพระเยซูแล้วมอบสิ่งนี้ให้กับพระองค์ในพระคัมภีร์เวลาโทมัสหลายคนอธิบายภาพของโทมัสที่มาหาพระเยซูมาหาโทมัสแล้วก็ให้โทมัสเนี่ยเอานิ้วแทงสีข้างดูเพื่อที่จะรู้ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่หลายคนอธิบายว่าเป็นความไม่เชื่อของโทมัสแท้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นความปรารถนาอันแรงกล้าของโทมัสที่อยากจะเชื่อและอยากจะให้พระเยซูเนี่ยเป็นจริงใน whole bunch more but it's okay no I'm just joking so your doubts ความสงสัยของเรา your fears ความกลัวของเรา even your sense of weakness like Jesus I'm not qualified I don't know if I could do this your lack of confidence แม้แต่ความรู้สึกอ่อนแอของเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสามารถ your worries คุณกังวลใจ all the things that we are ashamed of those are the very best gifts to Jesus หลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกละอายใจนั้นเป็นของล้ำค่าที่เราจะให้พระเยซูได้ because he's the best person to deal with those things he's really good with fears and worries and doubts he's really good with those things เพราะว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นคนที่จัดการกับความอ่อนแอความกลัวความวิตกกังวลต่างๆที่เราจะให้กับพระองค์ได้ดีที่สุด I want you to think about your closest friend if you have a really close friendship with somebody I want you to think about that person ตอนนี้อยากจะให้พวกเราคิดถึงเพื่อนที่เราสนิทจริงๆให้คิดถึงคนนั้น I'm going to ask you how did you become close ผมอยากจะถามคุณว่าคุณสนิทกับคนนั้นได้ยังไง Most likely that close friend was someone you share your sorrows with แล้วส่วนใหญ่คนที่เป็นเพื่อนสนิทของเราคือคนที่เราเล่าความโศกเศร้าเสียใจของเราให้เขาฟัง You allow that friend to see you in your weakness คุณเรียกว่าอนุญาตเปิดใจให้เพื่อนของคุณเพื่อนสนิทของคุณเห็นความอ่อนแอของคุณ You allow that person to comfort you แล้วคุณอนุญาตให้คนคนนั้นที่คุณเล่าให้ฟังนั้นเล้าโลมใจคุณ When you cried that person cried with you แล้วเมื่อคุณร้องไห้คนคนนั้นร้องไห้กับคุณด้วย See deep friendships are deep because you share when you're most vulnerable when you're most weak that's why those friendships are deep ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งของความเป็นเพื่อนเนี่ยมันมาจากการที่เราแบ่งปันความอ่อนแอและความโศกเศร้าเสียใจของเรา In the same way when we share our hearts with Jesus when our hearts are in a dark place that's where the deep friendships develop with Jesus ในทางที่เหมือนกันระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าคือเมื่อเราแบ่งปันชีวิตของเราช่วงเวลาที่เราอยู่ในความมืดเนี่ยเราแบ่งปันสิ่งนี้กับพระเยซูทำให้เรานั้นพัฒนาสัมพันธภาพของเรากับพระองค์อย่างลึกซึ้ง So rather than running away from God when we're feeling ashamed or guilty we run toward God แล้วแทนที่เราจะวิ่งหนีพระเจ้าไปเวลาเรารู้สึกละอายใจเวลาเรารู้สึกอ่อนแอเราจะวิ่งเข้าหาพระองค์ In order for us to prophesy about God's compassion, it helps us to experience that compassion ourselves. ก่อนที่เราจะเผยพระวจนะถึงความเมตตาสงสารของพระเจ้ามันดีกว่าถ้าเราจะมีประสบการณ์กับความเมตตาความสงสารในหัวใจของพระเจ้า In order for us to prophesy, saying God, Jesus loves you, it helps for us to be loved by Jesus. มันดีมากเลยถ้าเผื่อเราก่อนที่เราจะเผยพระวจนะออกไปว่าพระเจ้ารักคุณถ้าเราจะมีประสบการณ์ความรู้สึกอันนี้ว่าพระเจ้ารักเรา And in order for us to prophesy hope that God is with you for your future, it helps us to have that experience ourselves that in our despair Jesus rescued us. ถ้าเราจะเผยพระวจนะว่าพระเจ้าเนี่ยเราเผยพระวจนะออกจากความหวังใจที่พระเจ้าช่วยเราในยามที่เรารู้สึกว่าสิ้นหวังแล้วเรา
เผยพระวจนะออกไปว่าพระเจ้าจะช่วยคุณมีอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเรามีประสบการณ์ตรงนี้เองเนี่ยเราจะเผยพระวจนะออกไปด้วยหัวใจของพระเจ้า Because when you're prophesying, it's not a machine that's prophesying or a voicemail that's prophesying. It's you. The person is prophesying. เพราะการเผยพระวจนะไม่ใช่แค่การปลดปล่อยเสียงเหมือนกับการเหมือนกับเมลที่เป็นเสียงหรือว่าเป็นเครื่องบันทึกเสียงแค่นั้นแต่ว่าเป็นการปลดปล่อยคำเผยพระวจนะที่มันออกมาจากคุณความรู้สึกของคุณ Prophets are those who are weak, but those who've been touched by the love of Jesus. ผู้เผยพระวจนะคือคนที่อ่อนแอแต่เป็นคนที่ได้รับสัมผัสแห่งรักจากพระเยซูคริสต์ And prophets know firsthand the tender kindness and mercy of the living God. และหัวใจของคนเผยพระวจนะนั้นจะเต็มไปด้วยความรักความอ่อนโยนของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ I have a cute little story I want to share with you. ผมมีเรื่องอันนึงที่อยากจะเล่าให้คุณฟัง Okay. There's a friend of me named Dan Bauman. มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อแดนนะ Okay. So he was imprisoned in Iran for 9 weeks. He was in prison, in jail, and beaten up for 9 weeks in 1997. ปี1997นะคนนี้ถูกจำขังคุกแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกาย9 สัปดาห์ Okay. So he came out and he wrote a book called Imprisoned in Iran. แล้วเขาออกมาแล้วเขียนหนังสือว่าการถูกจำคุกในอิหร่าน And after the book was published, a lot of different people invited him to speak. หลังจากที่หนังสือเล่มนั้นถูกตีพิมพ์ออกไปเขาก็ได้รับคำเชิญให้ออกไปพูดเยอะแยะ One time he got an invitation from a person he did not know. มีครั้งหนึ่งที่ได้รับคำเชิญจากคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จัก And he felt like God was telling him, Jesus was telling him, go to that place. แล้วเขารู้สึกว่าเขาเผยพระวจนะว่าให้ไปที่นั่น Okay, it's a place in New York, north of New York City, upstate New York. ให้ไปทิศเหนือของรัฐนิวยอร์ก So he gets to he lands, and a young man, very young man, like college age, picks him up. แล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งไปรับเขาที่สนามบิน The car it was a mess. The car that he was picked up in. ชายหนุ่มคนนี้ขับรถคันหนึ่งที่ค่อนข้างแย่มากๆสภาพนะไปรับเขา The trunk was filled with junk. เรียกว่าที่เก็บของเนี่ยเต็มไปด้วยขยะเลย And there were junk inside the car. ในรถก็ลกไปด้วยขยะเยอะแยะมาก And for an hour from the airport to the young man's house, the young man did all the talking. เรียกว่าระหว่างทางเนี่ยจากสนามบินไปถึงบ้านชายหนุ่มคนนี้เนี่ยไอ้เจ้าหนุ่มนี้ก็คุยตลอด And so he gets to the young man's house, and he happens to be a young dad, so he's got 2 little kids running around. ไปที่บ้านชายหนุ่มถึงแล้วก็เจอเด็ก2 คนนี้วิ่งรอบๆบ้าน There was no place for Dan to sleep, so the wife said, "Do you mind sleeping on the couch?" ที่บ้านไม่มีที่นอนภรรยาของชายหนุ่มบอกว่าคุณไปนอนที่ตรงโซฟาได้ไหม So Dan tried to sleep on the couch with kids running around. เรียกว่าคุณแดนนี่ก็ต้องไปนอนที่โซฟาเก้าอี้ยาวนะแล้วก็มีเด็กวิ่งอยู่ตรงนั้นตลอด And he went to the church to speak. ตอนเช้าก็ไปที่คริสตจักรไปเทศ The young man who invited him said, "We are expecting 200 people." ชายหนุ่มนึงก็บอกว่าเนี่ยเราคาดหวังว่าจะมีคน200 คนมาฟัง But when he got there were 6 people. แต่ว่าพอเทศจริงๆเหลือ6 คน Dan still remembers where that he sat. เรียกว่ายังจำที่นั่งได้เลย There were 2 couples, 1, 2, เรียกว่า 4 มี people. ตรงนี้มีสองคู่นั่งอยู่ตรงนี้ And 2 other people who were sitting next to each other. แล้วก็มีอีก2 คนนั่งตรงโน้น 6 people. ทั้งโบสถ์มี6 คน A long ways from home. เรียกว่าโอ้โหเดินทางมาไกลมาก And the Lord says, "Give it your best." พระเจ้าบอกว่า So ให้ดีที่สุดเลยนะ So Dan poured out his heart as though 200 people were there. He just poured out his heart.
คุณแดนนี่ก็จัดเต็มเทศเหมือนคน200คนเทใจเทศนาสุดๆ and then as when the ministry was over on his way to the airport เรียกว่าทุกอย่างรับใช้เรียบร้อยเสร็จก็เดินทางไประหว่างทางไปที่สนามบิน this is what he believed Jesus said to him แล้วตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาเชื่อว่าพระเยซูพูดอย่างนี้กับเขา Jesus said to him พระเยซูบอกเขาอย่างนี้ว่า I'm sorry Dan พระเยซูบอกว่าขอโทษนะแดน and then he said I'll make it up yeah Jesus said I'm sorry I will make it up พระเยซูบอกว่าขอโทษนะแล้วจะชดใช้ให้ and in one of these stories after that so he's on the plane and he goes to Dallas Texas มีครั้งหนึ่งที่เขาเดินทางบินไปที่เมืองดัลลัส he's exhausted and a friend picks him up ตอนนั้นก็เหนื่อยมากๆแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งมารับที่สนามบิน he's expecting his friend to come in a junky little car กะว่าคงเอารถขยะมารับอีกมั้งอีกคนหนึ่งนะ but instead it's a limousine that comes up คราวนี้ลิโม่มานะรถแบบอย่างดีหรูมาใช่ like a big SUV like a black limo it wasn't quite but it'sรถคนรวยประมาณนั้น okay and so his friend opens the door and the Dan says what happened to your junky car ก็เดินไปเสร็จแล้วก็บอกก็ถาม is the same person no this in person so this is the other side of Dan's life คุณแดนก็บอกเอ้ยคราวนี้ไม่ใช่รถขยะไปไหน and his friend said my father found out you're coming my father told me don't take your junky car take my car and so that was his father's car โอเคก็คือว่าทำไมรถคันนี้ดีอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยพอพ่อของคนนั้นรู้ว่าแดนจะมาเขาก็เลยบอกให้เอารถของเขามารถพ่อแล้วก็เลยรถดีมากไม่ได้เอารถเก่าๆมา so these stories are not exactly back to back because I asked Dan did the Dallas thing happen because no that happened a little bit later but I want to share with you a story of friendship with Jesus อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ยเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดใกล้เคียงกันนะคะแต่อยากจะเล่าเปรียบเทียบให้เราฟังว่าเกี่ยวกับการเป็นเพื่อนกับพระเยซูเป็นยังไง so Dan is expecting to go to his friend's house to stay over เรียกว่าแดนเนี่ยเขากะว่าสงสัยจะได้ไปพักบ้านเพื่อน but instead he gets put up in a very fancy hotel แต่ว่าแทนที่จะไปอยู่บ้านเพื่อนก็ให้เขาอยู่โรงแรมหรูใช่ in fact the top level a penthouse hotel ได้อยู่ penthouse beautiful แบบว่า hotel อย่างแพงนะ and then as he's at the hotel the telephone rings และที่โรงแรมนั่นเองก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น and his friend says Dan I got 2 tickets to a hockey game เราบอกว่าแดนเนี่ยตอนนี้มีตั๋วไปดูฮอกกี้ไปดูเกมฮอกกี้เนี่ย2 ใบ so he goes to the Dallas Stars hockey game and he gets brought down to the VIP section ไปอย่างหรูนะฮะไปอยู่แบบตั๋วแพงเลยข้างหน้า VIP นะฮะ and they have food มีอาหารตรงนั้นด้วย steak มีสเต็กตรงนั้นด้วย and all of a sudden people are standing up they're all excited หรือว่าคนดูฮอกกี้เนี่ยก็ลุกขึ้นมาตื่นเต้นเชียร์กันใหญ่ the hockey puck this black puck it goes over the wall and without that knowing it lands on his lap เรียกว่าไอ้ลูกฮอกกี้นี่เล่นยังไงไม่ทราบนะมันตุ้มลงมาที่ตักเขาเนี่ย and so the people are trying to find where the hockey puck is but it just landed right on Dan's lap ไอ้คนเล่นนี่ก็หาไอ้ลูกฮอกกี้ไม่เจอแต่ว่ามันอยู่ที่ตักเขาเลย so he grabs it puts it in his pocket สงสัยอยากได้แต่เขาก็หยิบไอ้ลูกฮอกกี้เนี่ยเก็บใส่กระเป๋า and so Dan asked Jesus why is this happening แล้วแดนก็บอกพระเยซูทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย Jesus said Dan you remember when you were a little kid แดนจำได้ไหมตอนที่เจ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ย that you always wanted a hockey puck from a hockey match แล้วเจ้าเนี่ยอยากจะได้ไอ้ลูกฮอกกี้เนี่ยจากสนามที่เขากำลังแข่งกันมากใช่ไหม and he says because you weren't paying attention I had to bring the hockey puck to your lap
เพราะว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเราก็เลยเอาไอ้เจ้าลูกเนี่ยมาอยู่ที่ตักเลย And then the Lord spoke to him about the car, about the hotel. Dan, I love you. I want to lavish my love on you. แล้วก็พระเจ้าก็คุยกับเขาอีกว่าเนี่ยพูดเกี่ยวกับโรงแรมชั้นดีพูดเกี่ยวกับรถหรูที่มารับเนี่ยเราอยากจะเทความรักของเราเนี่ยให้กับเจ้า Okay, this is friendship with Jesus. อันนี้คือการเป็นเพื่อนกับพระเยซู The highs and the lows. ทั้งอยู่ในที่ต่ำและที่สูง And when you have that with Jesus, then it's natural for you to share how God feels about the other person. เวลาเรามีประสบการณ์อย่างนี้มันทำให้ง่ายมากสำหรับเราที่เราจะแบ่งปันความรู้สึกว่าพระเจ้ารู้สึกยังไงกับอีกคนหนึ่ง Okay? And when you say Jesus knows everything about you because you experienced that, you could really understand how Jesus feels. เพราะว่าเรามีประสบการณ์อย่างนี้ประสบการณ์ตรงกับพระเยซูคริสต์ทำให้เราเข้าใจถึงความรู้สึกของพระเยซู So to close, if you want to be prophetic, แล้วก็อาจจะจบตรงนี้ว่าถ้าคุณอยากจะเป็นคนแห่งการเผยพระวจนะ if you want to grow in prophetic prayer, แล้วคุณอยากจะเติบโตขึ้นในการเผยพระวจนะในการอธิษฐานเผยพระวจนะ invite Jesus ให้เชิญชวนพระเยซู to be your best friend, เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ your dearest friend, เป็นเพื่อนที่รัก your closest friend, เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด someone you could cry with, เป็นคนที่คุณสามารถจะร้องไห้ด้วย someone you could laugh with, เป็นคนที่คุณจะหัวเราะได้ด้วย someone you could dream with. เป็นคนที่คุณสามารถฝันด้วย You'll be the best prophet ever. แล้วคุณจะเป็นคนแห่งการเผยพระวจนะที่ดีที่ Let's สุด close in prayer. ให้เราอธิษฐาน Jesus, we พระ love เยซู you. เรารักพระองค์ Jesus, we thank you that you love us. ขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเรา Jesus, we thank you that there isn't anything in our lives that you reject. พระองค์เจ้าค่ะไม่มีอะไรในชีวิตของเราเลยที่พระองค์ปฏิเสธ Even our doubts and fears you receive. แม้แต่ความสงสัยความกลัวของเราพระองค์ก็ยังรับไว้ได้ You receive our sorrows and our joys. พระองค์ทรงรับความโศกเศร้าและความชื่นชมยินดีของเรา You receive our fears and our hopes. และพระองค์ทรงรับความกลัวและความหวังใจของเรา You are interested in all things that we are interested in. พระองค์สนใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสนใจ And so, Lord, help us to be good friends of yours. ขอทรงช่วยเราที่เราจะเป็นเพื่อนที่ดีกับพระองค์ Share with us, Jesus, what is on your heart. พระองค์เจ้าค่ะขอแบ่งปันหัวใจของพระองค์กับเรา Share with us your dreams. ขอแบ่งปันความฝันของพระองค์กับเรา Share with us your thoughts about nations and cities. ขอแบ่งปันความคิดของพระองค์เกี่ยวกับเมืองและประเทศ Share your dreams and thoughts about our families, ขอแบ่งปันความฝันและความคิดของพระองค์เกี่ยวกับครอบครัวของเรา our churches, คริสตจักรของเรา and our friends. และเพื่อนๆของเรา We thank you for this amazing gift. เราขอบคุณสำหรับของขวัญที่ล้ำเลิศนี้ Jesus, we thank you that you no longer call us servants, ขอบคุณพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ไม่เรียกเราว่าบ่าวอีกต่อไป but you call us friends พระองค์ทรงเรียกเราว่าสหาย because we know your business เพราะว่าเรารู้จักงานของพระองค์ and we know your heart. แล้วเรารู้จักหัวใจของพระอง So ค์ be with each and every one of us ขออยู่กับเราแต่ละคนพระองค์เจ้าค่ะ and help us to be the best friends ever for you. แล้วช่วยเราที่เราจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับพระองค์ In your name we pray. และในนามของพระองค์เราอธิษฐาน Amen. อาเมน What I would like for us to do is to have some prayer ministry time. I'm going to ask our team to come on up. เวลานี้เราจะเป็นเวลาที่เราอธิษฐานเผื่อทุกๆคนขอเชิญทีมขึ้นมาข้างหน้า Okay. And the main theme is the theme of my message. We're going to pray that
the Lord will reveal His heart to you that you become the friend of Jesus วันนี้ and เป็น Jesus ธี become ม your ของ friends. คำเทศนาวันนี้คือเราจะอธิษฐานเผื่อคุณที่พระเจ้าจะเปิดเผยสำแดงพระองค์เองกับพี่น้องเพื่อเราจะเป็นเพื่อนกับพระองค์ Okay, so we're going to have a husband and wife team, Pastor Wellington and Kathy up front. อาจารย์วอลลิงตัน we have ขอ Yeah, คนแปลออก Pastor มาด้วย Wellington and Kathy, team number 1. ขอคนแปลที่จัดเอาไว้ตามออกมาด้วย And we're going to have the other couple, husband number 2, Pete and Christy. โอเค So it's a funny อีก story, ทีมห but นึ่งนะคะทีมที่สองนี่ the เป็น second พี couple, ทกับ